จ็บและเคยช้ำกันไปก็มีทุกครั้งก็เหมือนที่ผ่านมามันจะมีวันใหม่ที่เราจะได้มีความสุขสักทีสวัสดีเรารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending มารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending ผ่านมาจนวันนี้เมื่อเรามีรักและได้เข้าใจไม่ว่าจะทุกข์ร้อนแค่ไหนไม่กลัวเราสามัคคีและพึ่งพาไม่หวั่นต่อสิ่งใดเมื่อเราจะได้มีความสุขสักที ก็พวกมนุษย์น่ะมีทั้งปืนทั้งมีดวันนั้นนะเด็กปืนมาที่ฉันดีนะพี่หมาป่ามันช่วยไปทันไม่งั้นน่ะกลายเป็นซุปหางกวางไปแล้ว ป่าของเรามันสงบสุขก็ดีแล้วนี่ จะเครียดแค้นกันไปทำไม ต่างคนต่างอยู่กันไป ค่ะอยากให้มีงานแบบนี้ทุกวันเลยนะคะอ๋อแล้วก็ชอบขนมของพี่แก้วด้วยนะคะเนี่ยแค่ออเดอร์เอาไว้ทานเล่นจ้ะยังมีขนมอีกเยอะแยะเลยที่ฉันยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวฉันน่าจะเอามาให้ทุกคนเนี่ยกินฟรีเลยเรารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending เรารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending เรารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending เรารักกันเรารักกันทุกคนรักกัน Happy Ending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  เลย แล้วนี่เจ้าเสือ มันหายหัวไปไหน ทำไมไม่มาปาร์ตี้กับพวกเรา ฉันว่านะ ก็คงแอบหลับอีกตามเคยขี้เกียจขนาดนี้ท่านสิงโตยังไว้วางใจให้ไอ้นั่นเป็นยามอีกเหรอคะ แย่จริงๆใช่จังเลยกว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ให้เจ้ากระต่ายเนี่ยไปตามมา จะได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้า พร้อมตาสักที เลยดีเลย ก็ได้ค่ะ น้องต่ายไปให้ก็ได้นะคะนะคะ สรุปมันไปไหนเนี่ย ไปไหนของมันไม่มาปาร์ตี้กับพวกเราแย่มาก ช่วยด้วยค่ะช่วยน้องต่ายด้วยนะคะช่วยน้องต่ายด้วยนะคะทุกคนคะช่วยน้องต่ายด้วยนะคะ โอ๊ย เจ้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น น้องต่ายไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่แล้วเสือนี่สิคะไม่รู้หายไปไหน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยนะคะหุ้ยหรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี พูดอะไรของพี่คะพูดไม่น่าฟังเอาซะเลยใช่ไหมคะลุงสิงโต สงสัยมันไปแอบหลับอีกตามเคยแหละ ออกตามหามสิ ก็ดีเดี๋ยวฉันไปทางนู้นนะเดี๋ยวฉันไปทางนี้ก่อนไปทางนู้นนะ ไอ้ต้องหัวทางก็ ลาจ่ายด้วยนะคะ เสือ เสือตายแล้ว ไม่จริง เลือด นั่นมันอย่างนี้ จับตัวมันไป ไปให้ท่านเจ้าป่าตัดสิน
ข้าจับคนนี้ไว้หัวของตัวพันธุ์พิสูจน์อะไรพวกมันมีอาวุธพร้อมพวกมันได้จ้องมาทำร้าย ร้ายเหรอ อยากให้ท่านนั้นตัดสินในสิ่งที่พวกมันได้ทำอยากให้ท่านเอาไปขังหรือไม่ก็ฆ่ามันทิ้งซะ พวกมันกดเก่งว่ากล้าหาญไม่เคยเก่งกลัวต่อพวกเราข้ามเลย พวกเราสิเก่งและกล้าหาญพวกเราจะเอาคืนพวกมัน จริงไหม จริง ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ต้องทิ้งใจให้ได้มาแม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ซัดให้มันแหลกกระจาย ไม่ต้องไปห่วงมัน ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ต้องทิ้งใจให้ได้มาแม้ลงลาสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ซัดให้มันแหลกกระจายแล้วพาแต่สิ่งเลวร้ายให้มันบอดไปด้วยมือพวกเรา ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ต้องชิงชัยให้ได้มาแม้ แม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ซัดให้มันแหลกกระจาย ไม่ต้องเป็นห่วงมัน ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ต้อง จริงใช่ให้ได้มา แม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยมันเข้าไป ซัดให้มันแหลกกระจายแล้วพาแต่สิ่งเลวร้ายให้มันวอดวายด้วยมือพวกเราฆ่ามันซะ ฆ่ามันซะฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย ไปอยู่ที่พวกเจ้าซะเรื่องมันเป็นยังไง บอกข้ามาสิ ในเมื่อเราฟังเขาพูดไม่รู้เรื่อง ในฐานะที่เจ้าเจอมัน เล่าเหตุการณ์ให้ข้าฟังหน่อย ข้าแต่ท่านเจ้าป่า ในขณะที่ข้าออกตามหาเสือนั้นข้าได้ยินเสียงโหยหวน เสียงคำรามของเจ้าเสือข้าเลยรีบวิ่งไปตามต้นตอของเสียงนั้นเมื่อข้าวิ่งเข้าไปถึงข้าก็เห็นเจ้าเสือเพื่อนรักของข้าถูกชายคนนี้ทรมานอย่างน่าเวทนาข้าเลยรีบจับชายผู้นี้มาให้ท่านตัดสินยังไงล่ะ แล้วเจ้าล่ะหมาป่า เจ้าเห็นอะไร ข้าเองก็ไปกับพี่กระทิงข้าได้ยินเสียงของเจ้าเสือก็รีบวิ่งไปตามเสียง แต่ข้าถึงก่อนพี่กระทิงนะข้าเห็นมนุษย์ผู้นี้กำลังใช้มีดเฉือนพี่เสือออกเป็นชิ้น
ด้วยความที่ข้ามีความดีในตัว ข้าจึงจับตัวมนุษย์ผู้นี้นำมาให้ท่านยังไงล่ะ แล้วเจ้าละกวาง มีความคิดเห็นยังไง ข้าเหรอ ข้าก็เห็นนะ แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ แต่ข้าคิดว่าต้องเป็นมนุษย์ผู้นี้แน่ที่ฆ่าพี่เสือ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ใกล้พี่เสือ ตรงที่พี่เสือนอนตาย แล้วเจ้าละกระต่าย ข้าเองก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเอง แต่ว่าเท่าที่ฟังจากพี่ๆนาๆเล่ามาก็น่าจะเป็นเขานั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนทำนะคะ ข้าม แล้ว เล เจ้าย ละแม่นกแก้ว ข้าคันปากอยากจะพูดมากแล้วเจ้าค่ะข้าเนี่ยเห็นทุกอย่างรู้ทุกเรื่อง เพราะว่าข้าบินสูง ตอนที่ข้ามองลงมาข้าก็เห็น เจ้าเห็นอะไร ข้าเห็นมนุษย์ผู้นี้ย่องมาทางด้านหางของเสือดำข้าซุ่มดูอยู่ จากนั้น ชายผู้นี้ ก็ยิงเสือไปตายต่อหน้าต่อตาข้าข้าเสียใจเหลือเกินถ้ามันเป็นถึงขนาดนั้น ก็ส่งตัวมนุษย์ให้มนุษย์ด้วยกันเอง จัดการไม่ดีกว่านะคะ ส่งไปก็เท่านั้น ข้าได้ยินมาว่ามนุษย์บางพวกพ่ายแพ้ต่ออำนาจของเงิน และความร่ำรวย มากกว่าความถูกต้องซะอีก ถ้าไม่มีใครจัดการมัน ข้าและฝูงข้าจะจัดการมันเอง ข้ามเลยข้ามซะ การมันเลยท่านสิคะ ฉันขอตัดสิน อย่าให้เสือต้องตายฟรีอย่าให้เสือตายฟรีท่านอย่าให้เสือต้องตายฟรีอย่าให้เสือตายฟรีอย่าให้เสือฉันไม่ได้ทำ Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. All our proud men, dilly dilly, step into a wall. Some to the cloud, dilly dilly, soon to the fall. Some to make hay, dilly dilly, some to cut corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm. Lavender's green, dilly dilly, lavender's blue. If you love me, dilly dilly, I will love you. Let the birds sing, dilly dilly, and the lambs play. We shall be safe, dilly dilly, out of harm's way.